งานแข่งขันสวงเรือประเพณีที่เมืองโคงเซโดนประจำปี 2022 ปีนี้เรือบ้านตาลเปียวได้อันดับที่1สำหรับปีนี้มีเรือเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด21ลำมี30คณะประเภทเรือใหญ่30 53 15สีพายทรายมี5คณะประเภทเรือกลาง27 59สีพายทรายมี4คณะเพศหญิง5คณะและประเภทเรือน้อย12สีพายทรายมี12คณะเพศหญิง4คณะโดยแต่ละคณะแม่นมาจากบ้านต่างๆภายในเมืองและต่างเมืองภายในแขวงตลอดระยะ1วันของการแข่งขันที่เต็มไปด้วยเสียงโห่ร้องของผู้ชมผู้เชียร์ทั้ง2ฝั่งน้ำเซโดนคณะสีพาย